สวัสดีครับคลิปนี้จะมาแนะนำ11 ไม้ยืนต้นที่ให้ร่มเงาและบังแสงแดดชั้น 2 และระเบียงบ้านได้ดีนะครับผมวันนี้มีอะไรบ้างไปดูกันนะครับครับผมต้นที่1สำหรับไม้บังแสงแดดต้นที่1ที่จะแนะนำได้แก่ต้นจำปีต้นจำปีเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่มีทรงพุ่มทรงกระบอกสูงได้ถึงประมาณ10 ถึง 20 เมตรต้นจำปีจะมีทรงพุ่มที่ทึบหนาแน่นใบเขียวมันวาวและที่สำคัญเขาจะมีดอกที่มีกลิ่นหอมดอกจำปีจะมีกลิ่นหอมในช่วงตอนเย็นประมาณตั้งแต่พระอาทิตย์ตกดินก็ประมาณตั้งแต่ทุ่มขึ้นไปจะมีกลิ่นหอมมากเลยนะครับผมดอกเขามีสีขาวถ้าหากได้รับน้ำดีต้นไม้ชนิดนี้จะออกดอกตลอดปีเลยนะครับให้ดอกเยอะมากแต่ถ้าหากการให้น้ำไม่เพียงพอบางช่วงระหว่างปีจะมีการผัดใบและทิ้งใบนะครับผมต้นต่อมาต้นที่2ได้แก่ต้นอโศกอินเดียต้นอโศกอินเดียนั้นเหมาะมากเลยนะครับสำหรับบ้านที่มีพื้นที่สูงหรือหอพักนะครับที่มี 2-3 ชั้นเพราะว่าอโศกอินเดียเป็นไม้ที่มีทรงพุ่มแผ่ออกด้านข้างไม่กว้างมากทรงพุ่มเป็นทรงพุ่มพีระมิดสูงได้ถึงประมาณ 25-30 เมตรเลยนะครับความกว้างของทรงพุ่มเขากว้างไม่มากนะครับจะกว้างอยู่ที่ประมาณไม่เกิน2 เมตรถึง 2 เมตรกว่านะครับถ้าเขาสูงมากนะครับแต่ถ้าหากสูงแค่ประมาณ7-8 เมตร 10 เมตรทรงพุ่มจะกว้างประมาณ1 เมตรถึงเมตรกว่านะครับต้นไม้ชนิดนี้เหมาะมากสำหรับที่จะบังแสงแดดที่ส่องเข้าห้องนอนด้านบนหรือส่องเข้าชั้นบนพื้นที่ที่อยู่ดาดฟ้าถ้าหากต้องการที่จะบังแสงแดดที่จะส่องเข้ามายังด้านตัวข้างของอาคารหรือด้านบนของตัวอาคารเป็นไม้ที่มาแนะนำให้กับท่านผู้ชมชนิดที่2นะครับต้นต่อมาชนิดที่3ที่จะมาแนะนำไม้สำหรับบังแดดชั้น2นะครับได้แก่ต้นกล้วยพัดบ้านที่มีพื้นที่จำกัดด้านข้างนะครับและมีตัวบ้านที่สูง2 ชั้นอยากจะบังแสงแดดที่ส่องด้านบนชั้นบนหรือชั้น2ของตัวเองนะครับกล้วยพัดเหมาะมากครับเพราะว่ากล้วยพัดเป็นไม้ตระกูลปาล์มรากไม่ใหญ่มากนะครับรากเป็นรากฝอยและใบของเขาจะคลี่ออกมานะครับคล้ายๆเหมือนทรงของพัดนะครับลำต้นเขาจะสูงขึ้นไปด้านบนแล้วก็จะแผ่มาและตรงทรงพุ่มใบที่แผ่ออกมาด้านข้างนะครับเป็นใบพัดตรงนั้นครับจะบังแสงแดดชั้น2ได้ดีมากเลยและไม้ชนิดนี้จะกินพื้นที่ออกไปหาข้างรั้วของท่านน้อยมากเพราะว่าเราจะปลูกแนวขวางคือแนวแบนนะครับผมและไม้ชนิดนี้มันจะมีเง่าแตกหน่อออกมาถ้าหากท่านปล่อยให้หน่อหรือเง่าพวกนี้แตกออกมาแล้วสูงขึ้นมาก็จะทำให้ไม้ชนิดนี้มีลักษณะเป็นกอนะครับสำหรับต้นปาล์มพัดนะครับหรือกล้วยพัดนะครับแต่ถ้าหากท่านอยากเลี้ยงให้มันเป็นทรงสวยเป็นทรงขึ้นไปแล้วเป็นเหมือนใบพัดเวลาหน่อมันออกมาให้ท่านตัดหน่อมันทิ้งเลยนะครับผมทรงพุ่มของกล้วยพัดนะครับจะสูงอยู่ที่ประมาณ10-15 เมตรนะครับบางชั้น2ได้ดีมากๆและไม่เปลืองพื้นที่ที่สำคัญใบไม่ร่วงแต่ที่จะเตือนอีกนิดนึงก็คือหากเป็นที่ลมแรงก็ต้องทำใจหน่อยนะครับเพราะว่าใบมันอาจจะฉีกขาดหน่อยแต่ก็ยังบังแสงแดดได้นะครับผมครับต่อมาต้นไม้ชนิดที่4ได้แก่ต้นมะฮอกกานีนะครับมะฮอกกานีเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่มีทรงพุ่มสูงอยู่ที่ประมาณ15-25 เมตรไม้ชนิดนี้เป็นทรงพุ่มทรงกระบอกใบเขียวเข้มทรงพุ่มทึบบังแสงแดดได้ดีนะครับไม้ชนิดนี้บางพื้นที่อาจจะมีการผัดใบนะครับผมผัดใบทิ้งใบแต่เขาจะผัดใบเร็วมากนะครับพอทิ้งใบปั๊บแล้วก็จะแตกใบออกมาได้เร็วมากนะครับทำให้สามารถสูงขึ้นไปบังแสงแดดชั้น2ได้ดีมากถ้าหากว่าพื้นที่ด้านข้างเราแคบไม่กว้างมากประมาณ 3-4 เมตรเราก็มันพยายามแต่งกิ่งหน่อยเพื่อไม่ให้เลยออกไปหาพื้นที่คนอื่นแต่ว่าสำหรับมะฮอกกานีแล้วเป็นไม้ทรงพุ่มทรงกระบอกอยู่แล้วที่สามารถบังแสงแดดด้านบนได้ดีเป็นต้นไม้ยืนต้นอีก1 ชนิด
ที่ผมอยากแนะนำให้ท่านผู้ชมทางบ้านลองหามาปลูกดูนะครับหากว่าด้านบนชั้น2ของตัวบ้านท่านโดนแสงแดดส่องเยอะนะครับและมะฮอกกานีเป็นไม้อีกหนึ่งชนิดที่ท่านหาซื้อได้ง่ายก็ลองไปซื้อมาปลูกดูนะครับสำหรับต้นมะฮอกกานีนะครับผมต้นต่อมาชนิดที่5ได้แก่ต้นบุญนาคบุญนาคเป็นไม้ที่มีทรงพุ่มทรงกระบอกใบมีลักษณะใบเล็กแต่ทรงพุ่มทึบบังแสงแดดได้ดีไม้ชนิดนี้จะกินพื้นที่ด้านข้างไม่มากแต่จะสูงขึ้นไปด้านบนบังแสงแดดชั้น2ได้ดีข้อดีอีกอย่างก็คือบุญนาคนะครับเขาจะเป็นไม้ที่มีดอกกลิ่นหอมดอกเขาจะยิ่งหอมมากก็คือช่วงตอนเย็นนะครับสำหรับต้นบุญนาคลักษณะดอกของเขาจะเป็นดอกสีขาวตรงกลางเป็นเกสรจะออกสีเหลืองๆส้มๆนะครับซึ่งมองเผินๆจะเหมือนลักษณะไข่ดาวนะครับดอกสวยมากตอนกลางวันก็มีกลิ่นหอมเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนกลางคืนจะหอมแรงขึ้นนะครับหลังจากพระอาทิตย์ตกดินพูดถึงบุญนาคแล้วทรงพุ่มของเขาที่สูงขึ้นไปด้านบนนะครับเนื่องจากใบมีลักษณะเล็กและมีจำนวนมากครับทำให้บังแสงแดดที่จะส่องพาดมายังตัวอาคารชั้น2หรือดาดฟ้าได้ดีมากนะครับและไม่กินพื้นที่เป็นไม้ที่ไม่ผัดใบนะครับต้นนี้นะครับเป็นไม้ไม่ผัดใบเหมาะมากเลยนะครับถ้าใครหาได้นะครับบริเวณที่ท่านอาศัยอยู่หาซื้อตามแหล่งที่เขาจำหน่ายได้ถ้ามีต้นบุญนาคก็ลองไปหาซื้อมาปลูกดูนะครับสำหรับท่านที่มีบ้าน2ชั้นและต้องการบังแสงแดดด้านบนนะครับผมต้นต่อมาต้นที่6ได้แก่ต้นลำดวนต้นลำดวนนะครับเป็นไม้ที่มีทรงพุ่มไม่ถึงกับทึบมากนะครับแต่ก็บังแสงแดดได้ดีเป็นไม้ที่หากเราดูแลดีๆตัดแต่งกิ่งดีๆเป็นไม้ที่มีทรงพุ่มไม่กินพื้นที่ด้านข้างมากและสามารถสูงไปบังแดดชั้น2บนตัวอาคารหรือบนบ้านของเราได้ดีมากไม้ชนิดนี้เป็นต้นไม้ไม่ผัดใบดอกมีสีเหลืองกลิ่นหอมนะครับถ้าใครเคยกินขนมเขาเรียกว่าขนมกลีบลำดวนนะครับดอกของลำดวนจะมีลักษณะอย่างนั้นเลยครับจะเหมือนดอกลำดวนเลยครับเพียงแต่ดอกลำดวนจะมีดอกขนาดเล็กสีเหลืองกลิ่นหอมที่สำคัญนอกจากไม่ผัดใบแล้วก็บังแสงแดดชั้น2ให้ท่านได้ดีอีก1ชนิดครับสำหรับต้นดอกลำดวนต้นต่อมานะครับต้นที่7ได้แก่ต้นหลิวลู่ลมต้นหลิวลู่ลมนะครับเหมาะมากนะครับสำหรับบ้านที่มีสไตล์โมเดิร์นนะครับและก็ทำ2ชั้นนะครับถ้าหากต้องการบังแสงแดดที่จะส่องเข้าผนังห้องชั้น2หรือส่องเข้ามาตรงดาดฟ้าชั้น2ที่เราต้องการทำเป็นมุมพักผ่อนนะครับถึงแม้ทรงพุ่มของต้นหลิวลู่ลมอาจจะไม่ทึบไม่แน่นมากแต่ก็พอสำหรับที่จะลดปริมาณของแสงแดดและบังแสงแดดให้กับชั้น2ได้ดีนะครับและอีกอย่างหนึ่งลักษณะของทรงพุ่มและลักษณะของใบของเขาที่จะทิ้งดิ่งลู่ลงมาด้านล่างนะครับทำให้ตัวอาคารนะครับหรือตัวบ้านของเราที่เรานำต้นไม้ตัวนี้ไปปลูกดูซอฟต์นะครับดูมีลีลานะครับผมและเหมาะมากกับบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับสำหรับบ้านยุคใหม่ที่กำลังสร้างอยู่กันณปัจจุบันนะครับสำหรับต้นหลิวลู่ลมนะครับผมครับไม้ยืนต้นชนิดต่อมาได้แก่ต้นซิลเวอร์โอ๊กนะครับต้นซิลเวอร์โอ๊กเป็นไม้ที่เหมาะกับสวนสไตล์โมเดิร์นสวนหินสวนญี่ปุ่นเหมาะมากนะครับสำหรับไม้ต้นนี้นะครับลักษณะใบของต้นซิลเวอร์โอ๊กจะคล้ายๆใบเฟิร์นนะครับทรงพุ่มของเขานะครับลำต้นของเขาสูงได้อยู่ที่ประมาณ 15-20 เมตรเลยนะครับซึ่งสามารถที่จะขึ้นไปบังแสงแดดชั้น2ได้ดีเลยนะครับและอีกอย่างทรงพุ่มก็ถึงแม้จะกินพื้นที่ด้านข้างก็กินไม่มากนะครับต้นซิลเวอร์โอ๊กหากจะปลูกเป็นแนวเป็นแถวเพื่อบังแสงแดดก็ได้นะครับให้ลักษณะนะครับความรู้สึกที่ทำให้ตัวอาคารดูซอฟต์ดูนะครับ
แต่สำหรับเมืองนอกแล้วนะครับถ้าหากต้นที่มันแก่ๆเขาสามารถนำไปเลื่อยเอาเนื้อไม้ไปทำเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับแต่ถ้าหากเป็นบ้านเรานะครับสามารถนำมาตกแต่งสวนสไตล์โมเดิร์นสวนญี่ปุ่นสวนหินได้นะครับเพราะว่าใบของเขาจะสวยมากนะครับลักษณะคล้ายๆพวกใบเฟิร์นเลยนะครับใครที่ชอบสวนสไตล์แนวนี้ลองไปหามาปลูกดูนะครับต้นซิลเวอร์โอ๊กนะครับเป็นไม้ที่สามารถนะครับให้ร่มเงาและบังแสงแดดตัวอาคารชั้น2หรือบ้านชั้น2ได้ดีอีกชนิดหนึ่งนะครับต้นต่อมาต้นที่9นะครับได้แก่ต้นแคนาต้นแคนานะครับณปัจจุบันตามบ้านจัดสรรโครงการหลายโครงการได้นำมาปลูกประดับตกแต่งภายในโครงการหรือปลูกแถมให้กับลูกค้านะครับเนื่องจากว่าต้นแคนานะครับเป็นไม้ที่มีความสูงอยู่ที่ประมาณ 15-20 เมตรนะครับซึ่งสามารถขึ้นไปบังแสงแดดชั้น2ของห้องของตัวบ้านนะครับหรือบังดาดฟ้าของตัวบ้านได้ดีอีกหนึ่งชนิดทรงพุ่มของต้นแคนานั้นจะทึบแน่นบังแสงแดดได้ดีแต่ข้อเสียของเขาคือเขาจะผลัดใบแต่จะผลัดใบในช่วงสั้นๆและก็แตกใบเร็วเหมือนกันนะครับต้นแคนานอกจากที่จะให้ร่มเงาบังแสงแดดได้ดีแล้วก็มีดอกของเขาที่มีลักษณะเป็นรูปแต่สีขาวดอกของเขานะครับบางคนเก็บดอกมาลวกกับน้ำพริกก็อร่อยนะครับคือพูดง่ายๆก็คือดอกเขากินได้นะครับมาลวกกินกับน้ำพริกนะครับอร่อยมากนะครับต้นแคนาและที่สำคัญนะครับถึงแม้จะปลูกใกล้กับตัวบ้านระบบรากของเขาก็ไม่ใหญ่มากเหมือนไม้ยืนต้นทั่วไปที่มีรากใหญ่นะครับเขาสามารถปลูกห่างจากตัวบ้านได้ประมาณ2 เมตรกว่าเพื่อให้บังแสงแดดได้ดีสำหรับตัวบ้านเราที่สูง2 ชั้นนะครับต้นแคนาเป็นไม้อีกหนึ่งชนิดนะครับที่มีทรงพุ่มบังแสงแดดชั้น2ได้ดีมากเลยนะครับครับต้นที่10ต้นต่อมาได้แก่ต้นกันเกานะครับกันเกาเป็นไม้ที่มีทรงพุ่มทรงฉัตรนะครับปลายแหลมสามารถที่จะสูงขึ้นไปได้ประมาณ 15-20 เมตรเหมือนกันนะครับสามารถที่จะบังแสงแดดชั้น2ของตัวอาคารเราได้นะครับทรงพุ่มของเขานะครับหากได้รับการดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอจะมีทรงพุ่มใบที่แน่นพอที่จะบังแสงแดดให้กับตัวอาคารชั้น2หรือดาดฟ้าของตัวบ้านเราได้ดีอีกหนึ่งชนิดนะครับนอกจากนี้นะครับต้นกันเกานะครับยังเป็นไม้ยืนต้นที่มีดอกกลิ่นหอมนะครับเวลาเขาออกดอกของเขาจะมีกลิ่นหอมดอกออกเต็มต้นเลยนะครับเวลาออกดอกนะครับแม้กระทั่งตอนกลางวันหากเราเดินผ่านต้นกันเกาเราก็จะได้กลิ่นหอมของต้นกันเกานะครับไม้ชนิดนี้เป็นไม้อีกหนึ่งชนิดที่ผมแนะนำให้เอามาปลูกสำหรับบังแสงแดดบ้านหรืออาคารพื้นที่ที่มีพื้นที่ตั้งแต่2 ชั้นนะครับขึ้นไปนะครับอาจจะมี2 ชั้นหรือว่าบางคนอาจจะมี3 ชั้นนะครับไม้ชนิดนี้สูงขึ้นไปบังแสงแดดให้กับท่านได้สบายแล้วก็มีดอกกลิ่นหอมนะครับสำหรับต้นกันเกานะครับต้นต่อมานะครับคือต้นที่11คือต้นคลอเดียนะครับต้นคลอเดียเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางที่มีความสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ 10-15 เมตรเหมือนกันนะครับไม้ชนิดนี้นะครับทรงพุ่มอาจจะไม่ทึบมากแต่ใบของเขามีลักษณะใหญ่เท่าเกือบฝ่ามือเลยนะครับสำหรับต้นคลอเดียนะครับสามารถที่จะสูงขึ้นไปบังแสงแดดชั้น2ให้กับท่านได้และก็สำหรับบ้าน2 ชั้นที่มีพื้นที่ไม่มากทางด้านข้างนะครับก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้เพราะว่าทรงพุ่มของต้นคลอเดียไม่กินพื้นที่ออกไปเยอะมากเหมือนไม้ใหญ่ชนิดอื่นที่มีทรงพุ่มแผ่ออกด้านข้างนะครับต้นคลอเดียนั้นทรงพุ่มของเขาจะเป็นลักษณะทรงพุ่มทรงรูปไข่นะครับจึงไม่กินพื้นที่ด้านข้างออกไปมากคืออาจจะไม่ไปลุกล้ำบ้านคนอื่นเยอะนะครับแต่ก็สามารถปลูกและบังแสงแดดให้ร่มเงากับพื้นที่ชั้น2ได้ดีดอกของเขาจะออกเป็นช่อนะครับมีดอกสีส้มลักษณะเล็กๆนะครับดอกสีสวยงามมากถ้าเราปลูกเลี้ยงดูแลดีๆนะครับต้นนี้สามารถให้ดอกตลอดปีนะครับทำให้เพิ่มสีสันให้กับบ้านของเรานอกจากจะเป็นพื้นที่สีเขียวแล้วยังมีดอกสีส้มๆออกเป็นช่อให้
ความสวยงามสะดุดตาดีนะครับสำหรับต้นคอเดียนะครับท่านที่ชอบดอกสีสันสะดุดตาและต้องการบังแสงแดดชั้น2ได้ดีทรงพุ่มบังแสงแดดและไม่แกะแผ่ออกด้านข้างเยอะต้นคอเดียเป็นต้นไม้ยืนต้นอีกหนึ่งชนิดที่น่านำมาปลูกนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาแนะนำ11 ไม้ยืนต้นที่ให้ร่มเงาและบังแสงแดดชั้น2และระเบียงบ้านได้ดีนะครับผมคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสวัสดีครับ